สวัสดีตอนแรกๆครับผมเลิกงานมาแล้วเนาะพี่น้องมาวันนี้จัดเมนูลาบไก่ตอกนะครับเจ้าครับไก่ตอกเป็นตัวแนวไหนไก่ตอกคือไก่ตัวไล่ๆนะครับผมเคยลงคลิปไก่ตอกอยู่เนาะเนี่ยอาม่าเนี่ยจักเดือนวะครับเนี่ยเมื่อกี้นี้กินมันสิลาบครับลาบไก่ตอกครับผมเมนูเด็ดอาหารสารบ้านๆเฮาบ่ได้เฮ็ดคลิปโดนนะครับบ่เคยเฮ็ดกับเขาโดนแล้วมาวันนี้มาลุยกันรับรองแซ่บแน่นอนครับผมลาบไก่ตอกครับตักน้ำพองมาครับมาดูกันครับ